มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาเลิกงานปุ๊บอาบน้ำทาแป้งปั๊บเลยเนาะเลิกงานมากก็ไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินนะจ้าก็ได้ยำมายำจ้าเบิ่งแต่ได้หลายจ้าเจ้าทายเบิ่งว่าเมิดนี่มันจักบาทคุณน่ะได้พุ่นจานเลยทุกคนได้หลายแห้งบู๊ยกินเมิดบ่นอกินเมิดบ่นอกินผู้เดียวได้นี่50 บาทจะจำกลาย ยำนะจ๊ะยำรวมมิตรนะบุ้ยอืมมันก็เฮ็ดหูหนู